วนบึงเขาใหญ่ให้อาหารแกะอยู่ค่ะเด็กๆมาให้อาหารกวางค่ะแล้วก็แกะดีไหมคะสนุกไหมคะกวางกินใหญ่เลยตัวนี้กินช้างไปแล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยฉะนั้นเมื่อกี้กวางทำยังไงนะลูก น่ารักมากเลยอ่ะ